เริ่มเหนื่อยมานี่เอาอย่าใกล้อะแหวโดนให้อย่ากินข้าวพี่เมย์ลูกเดี๋ยวพี่เมย์เขายิ่งนั่งไม่ดีเลยถ้ามีพี่เมย์คนน่าจะสนุกวุ่นวายใช่สนุกใส่เกลือเหรอน่ารักจังถูกไหมไม่หัวเขาชอบกินขยับไปขยับมาแก่ปะทำไมอ่ะเขาไม่ชอบเลยอ่ะจริงมันมึนบ่อยเกินไปแล้วทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้แบบชืดๆเพราะว่าแรงกดอากาศก้มๆมือเลยอ่ะมันจะมึนหัวปล่อยรูปไหมเดี๋ยวเขาจะรู้สึกไม่ดีเครียดไม่รู้อ่ะจะปล่อยไหมล่ะเนี่ย อืมชื่นไหม อร่อยอ่ะมันไม่เหมือนพวกเด็กที่เขาเคยกินเลยเขาเคยกินรสชาติเหมือนพวกเด็กเลยอ่ะเอาไว้เอาไว้อยากกินผมเจอข้าวอะบ้านไม่เคยแย่งข้าวหนูเลยข้างบนแล้วมันมีอะไร ขับขึ้นไปเหรอเป็นสวนซากุระ รู้ รู้ไหม พี่อาเสือโคร่งอะนะ ก็มันเขียนว่าสวนซากุระ เราไปดูก็ได้ มันจะไกลกว่าไป ทำไมลูกอ๋อป๊าเจ็บเล็บเล็บยาวมากเล็บยาวจังเอาละถั่วละป๊าแบ่งผักไว้ทำหมี่กะทิเปล่าแม่แล้วครับ เก่งมากไม่เป็นไรนะ แม่จับไรหดป๊ามันคือที่สุดท้ายที่หนูเก็บไว้กินนะไม่เป็นไร เดี๋ยวทำให้อีก ทำให้อีกอะไรป๊าเก็บของแล้ว ก็ค่อยไปกินที่ห้อง หน่อยอ่ะอุตส่าห์เก็บของอร่อยไว้ ก็ไม่ระวัง หน่อยอ่ะ คอนเทนต์ แต่น้ำลายหยดด้วยนะพอดีเพราะว่ากุ๊บแม่จริงว่ะของอร่อยอ่ะ
สิทธิ์โจร ป๊าเก็บของแล้วเหรอ ไม่กินเหนียวไก่เหรอ กิน เอาลูกมา ยังเหลืออยู่เลย เอาลูกมาคือเขาไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นอะต้องอยู่ตรงเนี้ยไม่งั้นมันจะคว่ำ